ผมไปได้ทีละศอกนะนี่ตาผมคิดผิดแล้วใส่ขายาวมาลากมานู่นนะคานมาแล้วนะครับเพลงสดร้อนๆนะนี่นะสดร้อนๆเลยยอดมากนะโอ้โหแต่ลูกใหญ่นะทุกท่านนะนี่ตอนนี้ก็กำลังเตรียมตัวจะไปหาหอยเนาะหลังจากที่น้ำลงนะทุกท่านเพราะว่าตอนนี้จะสังเกตเห็นมีป่ากงกลางอยู่ด้านนู้นเนาะนะไปเดี๋ยวเราไปเลยกันดีกว่าเนี่ยเราก็จะไปกับเรือลำนี้นะทุกท่านนี่ผีขึ้นเหมือนเบื่ออ๋อให้เรือเข้าข้างๆก่อนโอ้โหลูกจะไปด้วยนะซีแต่ว่าพาไปไม่ได้นะอึดซึมหนังไหนนี่ครับอึดซึมนี่ฮะผมได้ไม้พายแล้วนะจีแต่ว่าผมคงไม่พายดีกว่าเนาะให้น้องพายดีกว่าเฮ้ยนี่มันต้องพาย2 คนไหมเอาคนเดียวก็ได้เนาะFC ก็มากับน้องอีกคนนึงนะทุกท่านนี่อยู่ในทะเลนะตอนนี้ซึ่งก็มีไม้พาย2 อันนะแต่ว่าผมไม่พายดีกว่าเนาะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะช้ากว่าเดิมนะครับนึงก็เป็นของน้องสะใภ้กับหลานสาวนะครับเนี่ยเรากำลังพายเรือออกมาแล้วนะทุกท่านนู่นฝั่งนู้นจะสังเกตเห็นมีการคลาดถอยด้วยนะใครขาดถอยไฟนู่นน้องอ๋อที่มากับเราเนี่ยอ๋ออีกคนนึงก็ไปคาดถอยกันนู้นนะดิกำลังคาดถอยอยู่เดี๋ยวเราไปดูว่าจะได้ถอยหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปนี่กับพี่ใช่ไหมอ๋อนี่ไงที่เราจะไปคาดถอยกันนะดิไปเดี๋ยวเราไปกันเลยนี่สุดยอดเลยนะบรรยากาศห่างจากแพออกมาไม่ไกลท่านประมาณ50 เมตรนะมาถึงจุดที่คาดถอยตรงนี้ซึ่งเราก็พายเรือคายักมานะพอเยอะๆนะเรือคายักได้สินี่ปลากงกลางก็ที่โผล่หมดแล้วท่านนี่ปลากงกลางโผล่หมดแล้วยอดมากโอ้ไม้พายตีหัวครับเอฟซีโอ้แถวนี้น้ำตื้นเนาะโอ้เอฟซีครับเมื่อกี้ไม้พายตีหัวผมเล็กน้อยนะเนี่ยเพราะว่าผมก็นั่งอยู่ใกล้กับคนพายด้านหลังเนาะสงสัยพลาดท่าเมื่อกี้ทุกท่านโบ๊ะเลยโชคดีที่มันเป็นยางแบบนี้นะถ้าเป็นไม้ธรรมดาน่าจะหัวแตกเมื่อกี้บรรยากาศยอดมากแถวนี้น้ำตื้นใช่ไหมอ๋อนี่ฮะเรามองเห็นดินแล้วครับทุกท่านนี่ไปน่าจะลงได้เนาะอย่างนี้เนาะไปแท็กซี่เดี๋ยวเราลงกันเลยดีกว่านี่ฮะโอ้สุดยอดมากโอ้แท็กซี่แท็กซี่ครับผมสุดยอดเลยโอ้โหแท็กซี่ตอนนี้ก็เปียกหมดแล้วนะฮะเนี่ยเราก็เข็นเรือขึ้นมาไว้แบบนี้นะดูขี้ตุ่มนะพี่ดูนะโอ้โหพี่สุดยอดเลยจะไปได้ปะโอ้ขี้ตุ่มดูพี่ซึ่งผมก็นี่ฮะมิดหัวเข่าเลยนะว่าโอ้โหอาจจะมีสิทธิ์ได้นอนนะนี่นอนในขี้ตุ่มผมไปอียะพี่มาต้องเอารถมาลากอะไรแบบนี้เหมือนจะได้เฮ้ยไอ้ยะใส่เดินไม่ได้นี่ไอ้ยะแต่ทีนี่ผมขนาดผมไม่พาลูกมานะขาอ่อนเลยไอ้ยะกว่าผมจะไปถึงตรงนู้นว่าน่าจะครึ่งชั่วโมงมาได้ไหมน้องนี่น่าไอ้ยะแต่ทีผมไปได้ทีละศอกนะไอ้ยานี่ตาผมไอ้ยาจิบปิดแล้วใส่ขายาวมาไอ้ยาโอ้1 ชั่วโมงไปผมยังอยู่ที่เรือเลยโอ้น้องก็ไปนู่นนะไอ้ยาโอ้โหไอ้ยาผมจะผ่านตรงนี้ไปได้หรือเปล่าไอ้ยา
ทำไมเขาเดินไปง่ายจังเลยแล้วดีครับผมว่าผมไม่ได้หาหอยแล้วรอบนี้ว้ายจ้าเอฟซีดูครับผมนี่นู่นร้านผมนะร้านผมกำลังเดินมาเอฟซีเดี๋ยวผมพักเช้าเมื่อยแป๊บนึงไปต่ออุ้ยมาได้ไหมเมื่อหลานผมมาแล้วสิผมก็น้ำหนักไม่เยอะนะเดี๋ยวว่าต้องเดินในน้ำดีกว่าเดี๋ยวลงน้ำตรงนี้ดูต้องใส่ตีนเป็ดเดินหรือเปล่านี่ทำไมก็เดินง่ายจังแป๊บเดียวมาถึงแล้วมาได้ไหมเอฟซีรถติดลมตรงนี้แล้วนี่ผมยังอยู่ใกล้เรือเลยเอฟซีอ๋อหรือว่าเขาต้องดึงขาขึ้นแรงๆเขาต้องดึงขาขึ้นแรงๆเอฟซีติดเหมือนเดิมดูในเงาผมเอฟซีได้มาแล้วน้องมาได้แล้วน้องบังกี่ได้ไว้ด้วยนะเดินบอบเลยฝั่งนู้นการแล้วบ่หลานสาวผมเอฟซีผมมาถึงตรงนี้ก็พอดีครับหมดแรงพอดีเดี๋ยวพักหาเขาก็ใช้คาดนะถูบริเวณหน้าดินเนาะมาลากมาถ้าเห็นหอยก็จะได้เลยนะฮะโอ้โหแตกเลยผมนู่นนะร้านผมคานอยู่ตรงนู้นนะพี่นู่นนะคานมาแล้วนะครับดูว่าสิเกือบถึงเอวอะขี้ต้มประมาณ1 เม็ดนะให้พี่เนี่ยพอลากแบบนี้นะทุกท่านโอ้เหมือนมีคนมาเอาไปก่อนแล้วนะทุกท่านนะนู่นหลานผมยังมาไม่ถึง ได้กินด้วยแหละครับโอ้ย่อยเป็นกันเนาะหอยแครงนี่FTเมื่อกี้ได้หอยแครงด้วยนะท่านโอ้โหนี่นะเพิ่งได้สดร้อนๆเลยนี่หอยแครงสดร้อนๆนะโอ้โหมาแป๊บเดียวได้ไปแล้ว5 ตัวเอาดูมั้งได้เนาะนะFTครับขอบคุณมากครับเดี๋ยวเราก็หาหอยกันต่อเฮ้ยตอนนี้ถุงเท้ามันหลุดไปในขี้ต้มแล้วถุงตามันอยู่ในขี้ต้มแล้วพื้นเดียFTถุงเท้าผมมันไปในขี้ต้มแล้วเมื่อกี้ยืมถุงเท้าน้องเข้ามานะผมว่าได้ซื้อคืนให้เขาแล้วทีนี้ได้หอยแล้วFTนี่ไงถ้าได้มันจะเป็นแบบนี้นะทุกท่านนี่นะสดร้อนๆเลยยอดมากนะโอ้โหแต่ลูกใหญ่นะทุกท่านนะนี่สุดยอดมากครับตุ้งตาผีมันผัดไปในขี้ต้มแหละข้างนึงโอ้เปลือกโอ้ก็สนุกนะพี่นะถ้าว่ามันเจอหอยมันจะดังมันมีเสียงดังเลยเนาะดังเก๊กๆเลยนะโหเหมือนกันนะเนี่ยเดี๋ยวเราก็ถ่ายกันต่อเลยแล้วกันเนาะจะได้ชมกันต่อเนื่องตอนนี้ถุงเท้าผมก็เหลือข้างเดียวแล้วนะอันนี้มันหายไปแล้วขี้ต้มดูดเมื่อกี้เกมันเป็นรูนี่รูอะไรรูอะไรพี่นี่รูปูได้ไหมน้องนี่นะว่าลูกเล็กนิดไว้ลูกเล็กนิดไว้ถ้าชอบบรรยากาศแบบนี้นะครับทุกท่านก็สามารถมาได้นะแพพิกัดจังหวัดระนองนะทุกท่านก็เดี๋ยวผมจะปักหมุดเบอร์โทรไว้ให้เนาะใครที่อยากจะมาพักผ่อนนะครับแต่ว่าถ้ามาช่วงนี้เนี่ยจะพิเศษหน่อยเนาะจะได้มีตกปลาหมึกด้วยนะช่วงหัวค่ำๆนะฮะก็จะมีไม่ใช่ตกสิตักหรือเปล่าเขาเรียกเขาตักก่อนเพื่อนเนาะอ๋อตักปลาหมึกนะFTไม่ใช่ตกนะก็ลองมากันดู
เดี๋ยวผมจะปักหมุดไว้ให้นะ วันนี้เดี๋ยวผมจะพามาดูวิธีการหาหอยนะฮะบริเวณป่าชายเลนเนาะที่หลังจากน้ำลดลงนะครับปกติเนี่ยบริเวณตรงนี้นะถ้าช่วงน้ำขึ้นมันจะมีน้ำขึ้นมานะน้ำเต็มเลยบริเวณนี้จะมาเดินไม่ได้นะครับหลังจากช่วงน้ำลงนะครับก็จะโผล่ขี้เลนแบบนี้ขึ้นมาเดี๋ยวเราจะมาดูนะว่าจะหาหอยได้หรือเปล่าวันนี้เพราะว่าทางเจ้าของพื้นที่เนาะพามาหาหอยนะก็จะใช้วิธีการคลาดแบบนี้นะใช้คลาดแล้วก็ดึงไปแล้วก็ลากกลับมาแล้วก็ส่งไปแล้วก็ลากกลับมานะถ้าเจอหอยมันก็จะมีเสียงดังเก๊กๆเลยสินั่นคือเหล็กไปกระทบกับเปลือกหอยนะครับนี่หลังจากที่หามาได้สักประมาณอุ้ยมีปลาดาวด้วยสิผมเจอปลาดาวแล้วนี่ของแท้เลยทุกท่านนี่คือปลาดาวน้อยหน้ามาเลยปลาดาวดูขันมากนี่ครับนี่เห็นไหม ปลาดาวแม่ นี่ FC ปลาดาวนะตัวเป็นๆเลยนี่นะมันเดี๋ยวมันครบนะนี่เรามาเจอปลาดาวเลย FC หอยไม่เจอปลาดาวไม่รู้ว่ามันมีพิษหรือเปล่านะกำลังอยู่ในขี้ตุ่มนี่ครับมีร่องรอยนกด้วยรอยนกเนาะไปดูให้จุ่มได้ผมเจอนะครับดีจะวางอะไรอยู่ใช่ป่ะแล้วนี่ปูปูปลาเองสนุกมากเลยครับท่านถ้าอยู่ในทะเลเนี่ยมันสนุกนะเราสามารถออกมาเนี่ยน้ำก็มาหาหอยได้ปลาหอยบางพื้นที่จะเป็นทรายก็จะมีอุปกรณ์แบบนี้นะครับไปลากไปในทรายก็จะได้หอยเยอะเหมือนกันนี่ผมเจอปลาดาวอีกตัวนึงนะครับนี่ FC ปลาดาวเดี๋ยวตักขึ้นมาดูดีกว่าใช้ใบไม้ตักขึ้นมานี่ FC ผมได้ปลาดาวมาแล้วเห็นไหมครับ นี่คือปลาดาวนะเราก็จะปล่อยเข้าไปเพราะเราไม่กินเนาะอะไรที่เราไม่กินเราก็ปล่อยไปเดี๋ยวเราไปหาหอยกันต่อนะตอนนี้ทางคุณน้าก็ได้หอยแครงนะหอยแครงไปหลายตัวแล้วครับทุกท่านโอ้โหนี่ตรงนี้น่าจะเป็นกองหอยอะไรสักอย่างนะจริงเยอะแยะมากมายเลยเขาเรียกหอยอะไรไม่รู้เยอะเลยนะเหมือนมากองกันอยู่ตรงนี้เลยทุกท่านตอนนี้เราห่างจากเรือประมาณ30 เมตรนะครับก็ถ้าเดินกับโอ้เฮ้ยเจอปิงทะเลสิตัวที่มองนี่คืออะไรครับนี่ทรายเดือนนะเนี่ยสิไม่รู้ตัวอะไรใครรู้ช่วยคอมเมนต์บอกผมหน่อยนะงูหรือเปล่าเดี๋ยวผมเขี่ยดูก่อนนะเดี๋ยวซูมดูก่อนเขี่ยดูก่อนนี่ไงสิหุ้ยปลาหมึกนี่วะทากทะเลโอ้โหทากทะเลสิมีทากทะเลด้วยแล้วมาถ่ายกันต่อเนื่องเลยครับผมไม่ต้องเก็บไว้เอาไปดูโอ้ลูกปูโอ้พอมาใกล้ๆริมน้ำเนี่ยทีโคนมันจะลึกขึ้นนะครับก็ต้องเร่งสปีดหน่อยนึงทีแล้วมาเดินมาถึงริมน้ำนะครับไม่ได้เอาเรือมาล้างเท้าก่อนเมื่อกี้เดินมาจากตรงนู้นขึ้นมาหาหอยตรงนั้นพักหนึ่งนะผมก็เดินลงมานี่ดูสภาพผมสิสุดยอดเลย
เนี่ยเรามาทางคาดนะพี่ได้กี่ตัวครับครบเลยนี่นะหอยก็ได้หลายตัวเลยนะนี่มีหอยแครงด้วยนี่ก็มีหอยชักตีนด้วยนะพี่โอ้หอบเลยผมนี่วิธีการหาก็หาแบบนี้นะฮะดึงมาแบบนี้เลยอะไรเม่นขึ้นหนามโอกันปลาเปล่าลูกอ้น FC โอ้โหมีลูกอ้นด้วยนะนี่มันคืออะไรเหรอลูกอ้นนี่คืออะไรอ่ะ ลูกอ่อนนี่คืออะไรก็ลูกอ่อน ปลาเปล่าไหมมันเป็นพ่นไม้ก็เป็นได้นี่ คนเยอะที่น้ำเจ้า มีพิษไหมเหมือนปลาเปล่าเลยนะเราก็เดินหาหอยกันต่อนะครับล่าสุดก็ได้ไปหลายตัวแล้วเนี่ยเดินหาแบบนี้นะครับแถวนี้โคลนจะไม่ค่อยลึกเท่าไหร่โคลนจะไม่ค่อยลึกเท่าไหร่แถวนี้จะเนี่ยเดินก็ประมาณนี้เลยเดินเหยียบหอยแล้วสิผมจับหอยก่อนนี่โอ้ไม่ใช่หอยสิคืออะไรไม่รู้นี่นึกว่าหอยแข็งนี่กำลังคาดหาหอยไม่รู้อะไรมันจกดูป่ะไม่มีตัวนะเจอหอยอีกแล้วเจอหอยอีกแล้วโอ้ไม้เราไม่คาดต้องใช้แบบนี้สิแบบนี้ก็เป็นใช้เหมือนคาดเลยนะเจอแล้วเว้ยไม่ใช่โอ้ไม่เจอครับไม่เจอครับ FC นะครับก็ประมาณนี้เนาะบรรยากาศหาหอยริมทะเลยามเย็นนะครับ FC พระอาทิตย์ก็กำลังจะรับขอบฟ้านะ ก็ฝากช่วยกดไลค์นะครับกดแชร์ชื่อหอยอะไรเนี่ยอ๋อเขาเรียกอะไรปูเสฉวน FC นี่จะมีปูอยู่ข้างในนะเป็นเปลือกหอยที่ตายแล้วเนาะแล้วก็จะมีปูอาศัยอยู่นะ FC นะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับทุกท่านนี่อะไรเฮ้ยเจอหอยว่ะเฮ้ยเจอเฉยเฮ้ย FC อะไรนี่เฮ้ย FC ผมเจอหอยแล้วครับโอ้ FC ผมเจอหอยเฉยเลยผมไปล้างให้ดูเดี๋ยวผมไปล้างให้ดู FC กำลังว่าจะปิดคลิปนี่หอยแครงสิฝีมือผมเลยนะนี่ผมได้แล้ว1 แต้มโอ้ได้แล้วหอยแครงตัวใหญ่เลยนี่สิเกือบเต็มฝ่ามือเดินมาเจอเลยไม่ใช่ป่ะไม่ใช่อันนี้หอยชักตีนหรือเปล่าหอยตายแล้วหาก่อนเผื่อมีอีกโอ้พอเจอหอยปุ๊บผมไม่อยากปิดคลิปเลยไอ้ยะดวงดีขาดมันไหมปูเสฉวนนี่มันไหม ไม่ โอ้โหแสดงว่าใจได้นะฝีมือนะ นี่แกเดินห้าวค่อยไป อันนี้คือห้อยใบเหรอ ค่อยแก่
อ๋อนี่คือหอยแครงใบเพราะมีใบอยู่ตรงนี้เนาะอ๋อเดินหาก็ได้นี่ไม่ต้องใช้คาดก็ได้ FG โอเคนะเดี๋ยวผมเดินดูก่อนเผื่อเจออีกนี่ผมได้แล้ว1 แต้มหอยแครงใบนะหอยอะไรนี่โอเคครับทุกท่านคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ